ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วยปาร์ตี้ดูแล้วปาร์ตี้ดูแล้วเร็วปาร์ตี้ดูแล้วขนาดหมายังไม่ดูหมายังเมินหมายังเมินดีไซน์คิดทีวีมาหนีแล้วมันจะถูกไม้เสียบปาร์ตี้โอ้โหนอนเลยตีนอนในตัดตีจูบฉันสิกินฉันสิกินฉันสิปาร์ตี้เธอกินฉันสิเธอชอบกัดไม่ใช่เหรอเธอชอบกัดของไม่ใช่เหรอปาร์ตี้ชอบกัดของนั่นนี่โน่นไม่ใช่เหรอกัดฉันสิกัดคอฉันเลยกัดเราสิปาร์ตี้กัดคอเราเลยเราเป็นไก่โอ้กัดคอเราเลยปาร์ตี้เธอชอบกัดไม่ใช่เหรอนี่ไงเธอไม่กัดเราจะกัดเธอแล้วนะปาร์ตี้เราเป็นไก่โอ้นี่ไงกัดสิกัดคอเราเลยกัดคอเราเลยปาร์ตี้กัดคอเราเลยกัดเลยสิเธอชอบกัดไม่ใช่เหรอเธอชอบทำลายข้าวของไม่ใช่เหรอปาร์ตี้มันกัดที่ไหนดูดิมันกัดที่ไหนนะปาร์ตี้กัดสิกัดเราสิไหนเธอชอบกัดไม่ใช่เหรอชอบทำลายข้าวของไม่ใช่เหรอกัดเราไม่งั้นเราจะกัดเธอดูดนมมันสู้ไหมตีสู้ไหมตีมันดึงนวดค่ะไก่โอ๊กจะนวดให้นะคะไก่โอ๊กนวดให้ปาร์ตี้ต่อไปนี้จะเป็นการนวดกดจุดเต้นระบำมันชอบหนูอย่ามารักหนูรักพี่หรอเต้นระบำนี่ดีไซน์ไก่โอ๊กเต้นระบำมันตัวปาร์ตี้ว่าจักรจีหรือเปล่ามันไม่เห็นจักรจีหรือเปล่ามันไม่จักรจีเลยโอ้ปูไต่ปาร์ตี้อะคะมันชอบอะคะใหม่ดิปูไต่ปาร์ตี้เหรอปาร์ตี้ชอบเหรอโอ้โหตีไปไหนตีไปไหนออกไปด้วยตีก่อนออกไว้ตีก่อนออกไว้ตีก่อนออกไว้ตีไปไหนออกไปด้วยตีก่อนออกไว้ตีก่อนออกไว้นี่ต่อไปนี้ออกคือเพื่อนตีนะเมื่อกี้มันออกกอดจริงนะคะมันอยู่นิ่งในแป๊บเดียวกอดไว้ตีกอดไว้นะตีกอดไว้ตีกอดไว้นะดูซิหนูเราปล่อยมันลุกซิมันทำไงมันจะกัดว่ามันจะกล้ากัดป่ะดูดิลุกขึ้นปาร์ตี้ลุกขึ้นปาร์ตี้ลุกเดี๋ยวลุกหน้าอกตันติ๊กเลยเนี่ยหน้าอกตันติ๊กแต่ฉันจะเต้นบนตัวปาร์ตี้แล้วนะจ้ามาเลยปาร์ตี้ให้เต้นพันที่ท้องใหญ่อะอันนั้นมันท้องมันที่ไหนหน้าอกมันเต้นปาร์ตี้ให้เต้นแล้วกัดชัดเลยเธอชอบทำร้ายของไม่ใช่เหรอมีขุดจับแล้วกัดแล้วมันชอบหนูมันชอบดีไซน์จริงเลยจะเล่นกับดีไซน์เหรออะไรให้ปาร์ตี้กัดกินไก่อ้อเลยค่ะปาร์ตี้หมายังไม่ดูเลยเต้นหน่อยสิหมาจะดูว่าแบบดีไซน์เต้นหน่อยหมาจะดูว่าเปล่าร้องเพลงด้วยปาร์ตี้ดูแล้วเร็วปาร์ตี้ดูแล้วขนาด
หมายังไม่ดู หมายังเมิน หมายังเมินอ่ะลูก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ